อันดับหนึ่งถ้าเกิดว่าหมาของคุณหนีออกจากบ้านอย่าไปวิ่งตามแต่แค่แกล้งทำเป็นว่าตัวเองล้มอยู่กับพื้นหมาของคุณจะมาหาคุณเองอันดับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้แต่เช่นเดียวกันกับมนุษย์สัตว์หลายตัวมากๆก็มีการฆ่าตัวตายเช่นกันอันดับสามมีปลาที่ชื่อว่า flying fish จะสามารถอยู่ในน้ำได้อยู่บนบกได้และยังสามารถบินได้ด้วยค่ะอันดับสี่ลิงบาบูนจะไปจับเสือตัวเล็กมาแล้วเอาไปฆ่าเพราะคิดว่าเสือตัวนี้จะได้ไม่โตกลับมาฆ่ามันอันดับห้าหลังจากที่มีระเบิดลงที่ญี่ปุ่นมีกระต่ายเกิดมาโดยที่ไม่มีหูอันดับหกนกของประเทศฟิลิปปินส์ที่ชื่อว่าโบยาไม่ชอบความมืดและเวลาที่เขาต้องกลับไปที่บ้านของตัวเองเขาก็จะเอาแมลงที่มีแสงอยู่ในตัวมาห้อย